ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Song Story อีกเช่นเคยนะครับผมและ EP นี้อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับยินดีต้อนรับโอมนิธิเย้สวัสดีครับหลับลึกแต่ตื่นง่ายไม่มีการตื่นแล้วแบบงวงเงียความฝันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดตอนมหาลัยเนี่ยคือเคยอยากเป็นหมอหรอคือเราก็ต้องพูดแล้วเราก็ต้องยอมรับตามหลักความเป็นจริงแหละว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยหรือว่าอาชีพการเป็นนักร้องศิลปินหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีความมั่นคงวันหนึ่งเรามีจุดสูงสุดแล้วอีกวันหนึ่งเราก็จะมีจุดที่จะต้องเฟดไปการตกหลุมรักในที่นี้ของเพลงนี้มันคือการอยากจะมีความรักอีกหนึ่งครั้ง หลังกล้องยิ้มกันหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันตามงานบ้างเป็นไงบ้างครับช่วงนี้สวัสดีครับผมก็มีแบบเวลาพักผ่อนน้อยผมเห็นงานนี้ช่วงนี้งานแน่นมากใช่ครับเอาจริงแล้วเนี่ยผมกับพี่โอบเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่นาดาวเนาะนานมากผมก็คือเจเข้านาดาวมาก็คือรู้จักกันเลยก็ประมาณ9 ปีที่รู้จักใช่8-9 ปีจำแก่โคตรแก่ โคตรนานอ่ะนี่ยังจำตอนแรกได้เลยน่าจะเจอครั้งแรกเจอพี่โอบครั้งแรกอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเจอที่งานหรือเปล่าแต่ว่าที่จำได้แม่นๆน่ะคือคอนเสิร์ต GTH Startech ใช่คือรู้แล้วล่ะว่าเจเนี่ยจะได้เข้ามาอยู่นาดาวเขาบอกว่าแบบมีทางทีมศิลปินดูแลศิลปินเนี่ยบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะรับน้องเจเข้ามาดูอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนวันที่ได้เจอกันวันแรกเนี่ยคือวันที่ไปซ้อมใหญ่ที่ PM Studio ที่นวลจันทร์จำได้เลยแล้วเป็นวันที่เหมือนเจแม่งไม่มีเพื่อนเลยเว้ยคือทุกคนแม่งแบบมีเพื่อนมีกลุ่มกันหมดเลยอ่ะแบบคือเด็กเก่าทุกคนแม่งอยู่ด้วยกันหมดเลยแล้วก็คือเป็นวันแรกที่ไอเนี่ยมาคนแรกแบบมาครั้งแรกด้วยมาเจอพี่ๆน้องๆแล้วคือไม่ได้เจอแค่พวกเราอย่างเดียวคือมันเจอเด็กทั้งนาดาวเจอทั้ง GDS เพราะมันคือการซ้อมใหญ่ใช่คืออธิบายให้คนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าคือคอนเสิร์ต GTH Startech เนี่ยก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตที่ปิด GDS ปิด GTH ครับผมก็คือจะรวมทุกคนที่เคยมีผลงาน GTH ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นซีรีส์หรืออะไรก็ตามทุกอย่างมันก็เลยทำให้วันนั้นเนี่ยมันเป็นผมจำได้เหมือนกันมันเป็นวันที่ซ้อมใหญ่แล้วก็รันทูจริงอยู่ในทุกคนนึกภาพนะมันจะเป็นแบบสตูดิโอใหญ่ๆเลยเป็นสตูดิโอใหญ่ๆแล้วก็คือมีการแค่ตีแบบบล็อกตารางไว้ตีบล็อกเวทีว่านี่คือเป็นเวทีนะให้จินตนาการเอาเองว่าเราจะเล่นกับคนดูอยู่ตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมเกรงมากคือเราทุกคนนึกออกป่ะว่าคือผมอะเพิ่งเข้านาดาวเนาะแต่ว่าผมมาโดนจับไปอยู่ในโชว์ที่แบบเป็นโชว์ที่พี่ๆมีโชว์ร้องเดี่ยวที่เป็นผู้ชายน่าจะมีประมาณ5-6 คน5-6 คนซึ่งผมจำไม่ได้แน่ๆว่ามีใครบ้างนะแต่ว่าผมโดนจับโยนไปในโชว์นั้นแล้วก็ผมเป็นคนที่ณตอนนั้นน่ะคือไม่ได้เรียนร้องเพลงเลยแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการขึ้นเวทีเลยอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเข้านาดาวครั้งแรกด้านมาเจอคอนเสิร์ตนี้พอดีแล้วก็ได้ขึ้น Impact พอดีใช่นั่นแหละโดนคอมเมนต์คอตกเลยไอเราก็แบบเห็นน้องเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เลยบอกว่าเดินไปตบไหล่แล้วบอกว่าเจ๊เป็นไรเว้ยกูเคยโดนมาก่อน สู้เว้ยสู้แล้วก็หลังคือแต่ว่าก็ต้องขอบคุณคอนเสิร์ตนะเพราะว่ามันก็ทำให้ผมได้สนิทกับพวกพี่ๆแล้วก็ทุกคนในนาดาวเร็วมากใช่แล้วแต่ว่าความสัมพันธ์จริงๆของเราอ่ะครับมันเริ่มตั้งแต่ผมอายุ20เลยเหรออ๋อ ในค่ำคืนแห่งนั้นมันจะมีพอเข้าไปนาดาวแล้วก็เริ่มสนิทกับทุกคนแล้วอะก็จะมีแก๊งก็คือจะมีพี่โอพี่ท็อปแบงค์มีแพรวาอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบชวนกันไปแฮงเอาท์ซึ่งช่วงนั้นนะมันก็จะเป็นช่วงที่ทำให้ผมเริ่มสนิทกับทุกคนอะไรเงี้ยใช่แล้วพี่โอบก็จะเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับผมแล้วก็คอยดูแลผมตลอดเวลาที่ออกไปแฮงเอาท์ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในทุกปัญหาของผมกับหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในช่วงทุกการเติบโตของผมนะครับผมใช่แล้วครับผมก็เกือบ8-9 ปีเกือบ10 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะจากที่เรารู้จักกันมาเรามีจังหวะได้นั่งคุยแบบกันจริงๆจังๆน้อยมากนะน้อยก็คือเนี่ยวันนี้แหละเราจะมาพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ผมก็จะได้รู้จักพี่โอบมากขึ้นด้วยแล้วทุกคนก็จะได้รู้จักพี่โอบมากขึ้นด้วยนะครับใช่แล้วครับผมพี่โอบเป็นคนหลับง่ายหรือว่าหลับยากเป็นคนหลับง่ายหลับง่ายเหรอหลับง่ายในที่นี้คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ยก็จะแบบนอนง่ายคือแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเข้านอนก็จะประมาณเที่ยงคืนตี 1แต่ถ้าวันไหนเนี่ยที่จะต้องแบบเข
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกวันหนึ่งที่ต้องตื่นเช้าคือเป็นคนมีความแบบรับผิดชอบต่องานค่อนข้างสูงมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเลยแบบต้องนอนเร็วอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติวันไหนมีออกกองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่านบทเสร็จแล้วเราพร้อมแล้วแต่ว่ามันจะยากตรงที่ปกติเรานอนเที่ยงคืนตี 1ไงมันก็เลยจะไม่ค่อยจะเป็นแบบ biology clock ของเราสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าบังคับตัวเองได้ก็พยายามบังคับตัวเองคือเป็นคนหลับง่ายแล้วก็เป็นคนหลับลึกแต่ตื่นง่ายไม่มีการตื่นแล้วแบบงวงเงียโหดีว่ะไม่มีการตื่นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนูสกดแบบเลื่อนคือผมเคยนอนกับเจเหมือนกันนะ โชคดีมากเลยที่แบบว่ากูไม่เป็นคนแบบนั้น ไอ้เจเนี่ยนะคือถ้าสมมติว่ามันนอนนะใครก็ตามที่โทรหามันอ่ะไม่รับแล้วมันไม่ตื่นด้วยนะมันมีนาฬิกาปลุกดังมันไม่ตื่นแต่สิ่งที่ทำให้ตื่นคือมีคนเปิดประตูเข้าไปในห้องมันจะดังแกรกปุ๊บมันตื่นเลยเว้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นเหมือนมึงเซตระบบไปเรียบร้อยแล้วอะแต่คือผมอยากเป็นได้แบบพี่โอบนะแล้วมันหมายถึงว่าแล้วอะไรมันทำให้เป็นแบบเนี้ยเราน่าจะเป็นแบบเราจำประสบการณ์ได้ไหมว่าอะไรที่มันแบบค่อยๆหล่อหลอมแล้วเป็นสิ่งนี้อะไรเงี้ยน่าจะเป็นตั้งแต่เด็กคือเป็นตั้งแต่เด็กในที่นี้คือแม่คือตอนเด็กปกติทุกคนก็งอแงแหละเราก็งอแงเหมือนกันเราก็ไม่ค่อยยอมแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นขึ้นมาสักเท่าไหร่แต่ว่าแบบเหมือนเราจะมีรถโรงเรียนไว้รถโรงเรียนที่แบบว่ามารับทุกๆวันคือถ้าสมมติพลาดอ่ะก็คือเราต้องไปโรงเรียนเองหรือว่าถ้าพลาดเนี่ยหรือว่ารอนานๆเนี่ยคือคนขับรถตู้โรงเรียนก็จะบ่นว่านี่โอ้ช้าอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแม่เราก็จะเป็นคนที่พยายามแบบเป็นคีย์หลักของการทำให้ตื่นแบบได้ตรงเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนตอนเด็กเนี่ยเป็นคนที่ตีเทนนิสใช่ปะแข่งกีฬาเทนนิสพ่อก็จะจับปลุกขึ้นมาเมื่อก่อนก็จะมีรีรันในการแข่งเขาเรียกว่าอะไรทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เป็นระดับโลกขึ้นมาดูตอนเช้าอะไรเงี้ยก่อนไปเรียนใช่6 โมงเช้าอะไรเงี้ยปลุกขึ้นมาดูประมาณนี้ผมก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วทำไมอ่ะนั่นเองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือผมมีรถโรงเรียนเหมือนกันเว้ยแต่ว่าคือแม่ผมอ่ะจะชอบปลุกผมโดยที่วิธีการแรกก็คือเขาจะเปิดประตูเข้ามาก่อนแล้วเขาก็จะเรียกผมก็จะตื่นแต่ผมก็จะหลับต่อแล้วแม่ก็จะเริ่มจากการที่ดึงผ้าห่มผมก็เอาผ้าห่มมาหลับต่อแล้วแม่ก็จะปิดแอร์ไว้ให้มันรู้สึกร้อนแล้วผมก็หลับต่อได้อยู่ดี มันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำลายที่จะสามารถทำลายล้างความง่วงของเราได้ใช่แต่ว่ามีแค่แม่ทุกครั้งที่แม่เปิดประตูมาเราจะตื่นอาจจะก็ถึงบอกไงว่าถ้าสมมุติว่าใครโทรตามหรือใครนู่นนี่นั่นตามเคาะประตูอะไรก็ตามไอเจไม่เคยตื่นสิ่งที่หล่อหลอมให้พี่โอบเป็นคนอย่างทุกวันนี้ได้ก็คือตอนเด็กเนาะอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นวิถีชีวิตในวัยเด็กที่อาจจะต้องตื่นไปตีเทนนิสก่อนที่จะไปโรงเรียนอะไรเงี้ยใช่แล้วตอนเด็กๆพี่โอบมีความฝันว่าอยากเป็นอะไรเป็นคนมีความฝันเยอะแยะมากมายเลยนะเคยแบบอยากเป็นนักบินอวกาศอยากเป็นตำรวจอยากเป็นแบบว่าอะไรหลายอย่างมากเลยแต่ว่าความฝันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดตอนมหาลัยเนี่ยคือเคยอยากเป็นหมอหรอเห็นหน้าตาผมเป็นเด็กกิฟเต็ดนะครับมีความเป็นรู้มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นเลิศทางด้านวิทย์คณิตตอนม.ต้นผมก็เห็นพี่ฉลาดอยู่แล้ว อยากเป็นนักเทนนิสไหมเมื่อก่อนตอนเด็กอยากเป็นนะแต่ด้วยความที่เหมือนกับพอมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยแหละตอนที่เราเรียนเขาเรียกว่าอะไรตอนจะขึ้นมาม.ปลายเนี่ยแม่เราอยากให้เราไปเรียนแล้วไงหมายถึงว่าตอนเด็กเราก็เดินสายแข่งตั้งแต่10 ขวบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นจนมาถึงว่าวันหนึ่งที่แม่รู้สึกว่าเราต้องเลือกที่เรียนแบบเลือกเรียนแล้วอ่ะอยากให้ตั้งใจมากกว่าในสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่คือเราก็รู้สึกว่าเราก็เคยบอกเขาไปนะว่าแม่มันมีโควต้านักกีฬาที่สามารถเข้าได้นะอะไรเงี้ยแต่ความฝันตอนนั้นของเรามันคือการเป็นหมอไงมันก็เลยรู้สึกว่าจะต้องดูหนังสือหนักกว่าคนอื่นแล้วก็คือพยายามเติมนู่นเติมสิ่งเหล่านี้เหล่านั้นอะไรเงี้ยใช่คือมันมีความหวังจากคนที่บ้านนั่นแหละคือเหมือนกับว่าแม่เรามีลูก3 คนเราเป็นลูกคนกลางเนาะแม่อยากให้ลูกคนใดคนหนึ่งเป็นหมอพี่สาวเราไม่ได้เป็นละตอนนี้เรากำลังจะ entrance แล้วเราจะอยู่ในช่วงขั้นสอบ GAT-PAT แล้วเราจะเป็นอีก1 คนที่เขาตั้งความหวังไว้ใช่แต่พอเราเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยคนที่ถูกกดดันมากที่สุดจะเป็นน้องสาวเราแหละซึ่งวันนี้น้องสาวเป็นไงเป็นหมอนะครับเป็นหมอดีใจด้วยดีใจน้องสาวเป็นหมอเป็นสัตวแพทย์นะเรียนอยู่ดีใจแทนคุณแม่นะครับครับผมใช่อย่างนี้แสดงว่าพี่โอบเนี่ยก็ยังมีการตัดสินใจแบบในเส้นทางของตัวเองอยู่ใช่มีการตัดสินใจในเส้นทางของตัวเองแต่คือสุดท้ายแล้วอะอย่างที่ผู้ใหญ่เขามองเขารู้สึกว่าการที่เราเนี่ย
วันหนึ่งเราเลือกที่จะไม่ได้มีอาชีพที่มันมั่นคงนะคือเราอยากจะคือเราก็ต้องพูดแล้วเราก็ต้องยอมรับตามหลักความเป็นจริงแหละว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยหรือว่าอาชีพการเป็นนักร้องศิลปินหรืออย่างเงี้ยมันไม่มีความมั่นคงวันหนึ่งเรามีจุดสูงสุดแล้วอีกวันหนึ่งเราก็จะมีจุดที่จะต้องเฟดไปมีดาวหรือก็มีคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนคือเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มันไม่ค่อยมั่นคงเราไปเรียนหมอไปเรียนอย่างงู้นอย่างนี้งั้นดีกว่าไหมมันเกิดขึ้นกับทุกๆความเขาเรียกว่าอะไรทุกๆครอบครัวแหละแต่ส่วนใหญ่อยากให้มองว่ามันคือเขาหวังดีกับเราแหละนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วการหวังดีของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเวลาเราหวังดีกับใครเราอย่าไปคาดหวังกับเขาอย่างเช่นพี่บอกว่าเจพรุ่งนี้หรือในอนาคตเจจะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ดังให้ได้แล้วเจบอกว่าเชื่อพี่ผมเป็นพี่ไม่ได้วะอะไรเงี้ยอย่าไปโกรธเขานะพี่ไม่มีสิทธิ์ไปโกรธเจนะเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยการที่เราไปโกรธเขาอ่ะจากการคาดหวังเนี่ยมันจะเกิดเป็นความกดดันเขาด้วยแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกท็อกซิกหรือรู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยจนวันนึงเนี่ยอย่างที่บอกว่าแม่เราก็รู้สึกว่าเราก็สามารถทำงานหาเงินได้นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าปัจจุบันนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เราดูแลครอบครัวเราได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ยอมรับในสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยใช่นั่นแหละทุกอย่างมันเกิดจากการที่เวลาเราคาดหวังใครสักคนหนึ่งอย่าเปลี่ยนจากความคาดหวังของเราเป็นไปกดดันเขาจริงแต่ว่าที่พี่บอกพูดเมื่อกี้มันน่าสนใจมากเลยคือด้วยความที่อาชีพของนักแสดงเนาะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้าออกวงการหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราจะต้องเปลี่ยนไปรับบทหลายๆอย่างไปเรื่อยๆใช่แต่สิ่งที่มันจะคงอยู่ได้มันก็คือตัวตนของเราถูกไหมใช่มันคือตัวตนของเราคือแล้วพี่อย่างเงี้ยพี่บอกมองตัวตนของตัวเองว่าเป็นยังไงมองตัวตนของตัวเองเหรอคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นคนที่เป็นคนกลางๆนะกลางๆในที่นี้คือมันเป็นเหมือนน้ำเว้ยเจน้ำที่สามารถแบบว่าวันหนึ่งที่เราไปอยู่ในตู้เย็นมันจะเป็นน้ำแข็งได้มันถูกแปลเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศหรือว่ามันถูกแปลเปลี่ยนไปตามสภาพแบบสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นน้ำอยู่ในที่เย็นเป็นที่เย็นน้ำอยู่ในที่ร้อนเป็นน้ำเดือดเราก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งมันมีข้อดีตรงที่อย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยคนมองเห็นเราว่าเราเป็นคนกลางๆเราเป็นคนใส่ใจดูแลเทคแคร์นะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ใส่ใจดูแลเทคแคร์ใครนะมันคือนิสัยของเราอยู่แล้วแต่ว่าเราเบลนไปตามสิ่งแวดล้อมหรือเบลนไปตามคนที่เราอยู่ด้วยมันก็เป็นเหมือนการที่โอบอยู่กับเจแล้วโอบติดปากคำที่เจพูดอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่คือบางทีการเป็นคนกลางๆเนี่ยมันอาจจะไปได้ไม่สุดหรือว่ามันอาจจะไปได้ไม่สุดในเส้นทางของตัวเองหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะต้องไปในเส้นทางที่เราสุดๆขนาดนั้นคือทุกวันเนี้ยสิ่งที่พูดได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคือโอบไม่ได้เป็นคนที่มีกราฟของอาชีพหรือว่ามีกราฟของชีวิตที่อยู่ดีพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างนี้แต่ของโอบจะเป็นสเตเบิลเว้ยเป็นสเตเบิลเป็นอย่างเงี้ยเป็นการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีกราฟชันอยู่ดีแล้วก็กราฟดิ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่เราพอใจในสิ่งที่เราอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องวันนึงเราอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากมายหรือว่าวันนึงเราจะต้องเป็นที่รู้จักใครสักคนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ที่เราเดินอยู่มันเป็นก้าวที่มั่นคงมากๆเลยว่ะมันเป็นก้าวที่เราเดินอยู่แบบเหยียบได้เต็มเท้าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอใจในสิ่งนี้มันก็โอเคแล้วเราไม่ต้องอยากมีเหมือนกับคนอื่นคือทุกวันนี้นะเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนะไม่เคยอยากหมายถึงว่าไม่เคยร้องขอว่าตัวเองอยากมีรถที่แพงหรือว่ามีบ้านที่แบบแพงมากอะไรเงี้ยแต่คือทุกวันเนี้ยสิ่งที่อยากจะทำให้คืออยากมีบ้านให้แม่แค่นั้นเลยคือเรารู้สึกว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งมีบ้านให้แม่อันนี้คือความฝันสูงสุดที่อยู่นะตอนนี้นะความฝันสูงสุดที่อยู่นะตอนนี้แต่คือถ้าสมมติวันหนึ่งที่ได้บ้านให้แม่แล้วเนี่ยมันนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรมันคือสิ่งที่เราอยากทำให้เขามากที่สุดแล้วหรือว่าเป็นคนที่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีความสุขด้วยตัวเองนะวันหนึ่งเราอยากทำให้คนคนหนึ่งแล้วเขามีความสุขอย่างเช่นอยากทำให้เจมีความสุขแล้ววันหนึ่งที่เจมีความสุขถึงจะมีความสุขไปพร้อมกับเจใช่คืออย่างที่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากสร้างบ้านให้แม่เนาะมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งแล้วคนก็ถามเรากลับมาว่าเฮ้ยการที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเราสร้างความสุขให้กับตัวเองหรือเปล่าหรือเราสร้างความสุขให้กับคนอื่นวะบอกว่าไม่ใช่เว้ยพอมานั่งคิดดูแล้วมันคือการที่เราสร้างความสุขให้กับเขาและสิ่งที่เรามีความสุขคือเราได้อยู่ในบ้านหลังเดียวร่วมกับเขาอันนี้มันคือความสุขที่อยู่ร่วมกันมันก็เลยบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคนที่เป็นคนกลางๆไม่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่ทำให้ทุกคนมีความสุขได้เราโอเค
ใช่ประมาณนี้แต่จริงๆผมว่าจากที่ผมฟังพี่อะผมว่ามันก็คือไม่ได้กลางนะหมายถึงว่าแบบถ้าคนกลางๆอ่ะมันจะแบบเข้าใจปะมันจะกลางมันก็กลางแหละหมายถึงว่าอย่างเช่นเรื่องการร้องเพลงหรืออย่างเงี้ยเราไม่ได้บอกว่าเรามีเสียงที่โดดเด่นที่สุดหรือว่าเรามีการร้องเพลงที่เพราะแข็งแรงมากที่สุดเทียบเท่ากับคนอื่นแล้วหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงไม่ตรงหรือหูเราฟังไม่ตรงอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนร้องเพลงกลางๆเว้ยเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าคือถ้าถามว่าร้องเพลงได้ไหมเราร้องเพลงได้เว้ยแต่เราไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆอะไรเงี้ยใช่แต่ผมว่าข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยอย่างหนึ่งของการที่เป็นคนกลางๆหรือว่าอยู่ได้กับทุกที่เป็นน้ำแบบที่พี่โอบอกอะก็คือผมรู้สึกว่าคนแบบนี้มันจะมี opportunity ในชีวิตที่มากกว่าคนที่แบบเก่งด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าเก่งแค่2 อย่างนะถูกไหมมันก็เป็นประมาณนั้นแหละคือเราก็รู้สึกว่าเราสามารถเบลนได้กับทุกๆขั้นตอนนะหรือว่าเราสามารถเบลนได้กับทุกๆ situation เลยแต่สิ่งหนึ่งนะเป็นใจความสำคัญของการที่คนแบบเป็นคนกลางๆหรือการเป็นน้ำเนี่ยมันคืออย่ามีอีโก้เว้ยวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยากจะเข้าไปเรียนรู้หรืออยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆหรือว่าไปเบลนด์อินกับสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราเข้าไปแบบเปล่าๆเลยเว้ยเราอยากเข้าไปแบบเป็นผู้รู้หรือว่าเป็นผู้ที่รู้สึกว่าเรารู้มากกว่าเขาอ่ะอย่างวันหนึ่งที่โอเข้ามาทำเพลงนะโอบอกทุกคนว่าพี่โอเป็นศูนย์เลยนะความรู้ความเข้าใจของโอเป็นศูนย์เลยโอไม่ได้รู้ความภาษาทางด้านนักดนตรีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโอเป็นคนที่รับได้นะโอเป็นคนที่อยากจะเรียนรู้ไม่ว่าแบบว่าอะไรก็ตามพี่ว่าโอโง่ก็ได้โอไม่ได้แบบว่าไม่ได้โกรธพี่เลยแต่ว่าโออยากจะเรียนรู้เพราะว่าวันหนึ่งที่โอจะเข้ามาทำโอตั้งใจในทำในสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราพยายามซึมซับความรู้พี่ได้เรียนรู้อะไรจากจุดเริ่มต้นก็คือฮอร์โมนที่เป็นจุดคิกออฟการได้เข้ามาอยู่ฮอร์โมนมันเหมือนกับการเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะมันเปลี่ยนชีวิตของเราไปโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยคือวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าคนอื่นนะเพื่อนทุกคนอ่ะเขามีชีวิตเป็นของตัวเองแต่เราอ่ะต้องไปทำงานเวลามันแตกต่างกันคือเพื่อนอ่ะจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเราก็อยากใช้ชีวิตมหาลัยเหมือนเด็กทั่วไปนี่แหละแต่คือเรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบกอะไรไว้หลายอย่างมากเหมือนกันอะไรเงี้ยคือถ้าสุดท้ายแล้วเราทำมันออกมาไม่ดีอ่ะมันก็เป็นชื่อเราอยู่ดีอ่ะแล้วพอวันหนึ่งที่มีคนรู้จักเรามากขึ้นมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันถ้าวันหนึ่งที่เราทำอะไรแล้วมันออกมาดีทุกคนก็จะยินดีแล้วทุกคนก็จะแบบว่ามันออกมาดีจังเลยจะได้ยินเสียงหรือว่าจะได้ยินคำที่ชื่นชมต่างๆแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งที่เราทำออกมาแล้วมันออกมาไม่ดีอ่ะมันคือจุดที่คนจะมองเห็นได้ชัดกว่าคนอื่นใช่แล้วนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองมันคือการเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะแล้วล่าสุดที่เริ่มมาทำเพลงเองการเป็นศิลปินก็คือเส้นทางศิลปินของพี่โอบเนี่ยเกิดมาจากที่พี่จากนาดาวปิดตัวลงแล้วก็ออกมาทำเองใช่ไหมครับใช่ได้เรียนรู้อะไรบ้างคือวันเนี่ยจริงๆแล้ววันหนึ่งอ่ะจำได้เลยว่าวันที่พี่ยงอ่ะบอกว่าจะทำนาดาวมิวสิกใช่ป่ะหลังจากที่เราแบบเปิดค่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรจะเปิดค่ายนาดาวมิวสิกขึ้นมาเขาก็มาถามแบบคนที่มี potential ที่จะสามารถร้องเพลงได้อะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าในช่วงนั้นน่ะเราอยากร้องเพลงนะแต่เราไม่ได้มี road map ที่วางเอาไว้ว่าในปีนึงเนี่ยเราจะตั้งว่าเราจะวางกี่เพลงปล่อยเป็นอัลบั้มไหมเขาก็เลยรู้สึกว่างั้นเราไปโฟกัสทางด้านพาร์ทการแสดงก่อนแล้วเราก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสด้วยในช่วงนั้นแต่เราก็อยากทำเพลงหรือว่าเดี๋ยวถ้าวันไหนพี่มีแบบ OST หรือว่าพี่อยากจะทำเป็นแบบประกอบซีรีส์หรือว่าประกอบแบบภาพยนตร์อะไรเงี้ยเราเรียกเราได้นะเราสามารถทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกได้มันก็เลยเป็นสิ่งที่อยากทำมาตั้งแต่นานมากแหละคืออยากจะบอกว่าเคยมีโอกาสก่อนหน้านั้นได้ไปทำเทปเดโมกับค่ายเพลงย่านอโศกแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราแบบร้องเพลงไม่ได้เลยตอนนั้นเข้านาดาวยังครับยังเลยก่อนเข้านาดาวอีกร้องเพลงไม่ได้เลยนะในช่วงจำได้เลยว่าตอนนั้นนะไปอัดเดโมคือเป็นเพลงของพี่ทีเจสเตอร์เว้ยชื่อเพลงว่าดีอย่างไรกูก็มั่นหน้าไปเลือกเพลงนั้นเนาะสูงมากคือตอนเวอร์สเนี่ยเราก็ร้องออกเต็บบนแต่พอฮุกเนี่ยเหนื่อยร้องไม่ไหวลงมาร้องออกเต็บล่างเขาก็เลยมึงอะไรของมึงวันนี้แล้วก็เลยไม่ได้ท
หรือว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงมาจนมาถึงที่มีนาดาวมิวสิกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าช่วงหนึ่งที่เราอยากทำเนี่ยค่ายเขาก็จะปิดพอดีซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเนี่ยจะออกไปเขาเรียกว่าอะไรอะจะออกไปเป็นอิสระเนี่ยมันยากมากเลยนะกับการที่เราจะมีแค่คลิปใน YouTube 2-3 คลิปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับเราร้องเพลงเนี่ยไปยื่นให้ค่ายต่างๆค่ายเพลงต่างๆให้เขาดูแล้วก็บอกว่าพี่ครับรับผมเถอะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยเพราะว่าศิลปินที่เขารอจะปล่อยเพลงของค่ายเขาเนี่ยมันถูกวางมาแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วจะให้เราไปแทรกโดยที่เราเนี่ยเป็นแค่ใครสักคนหนึ่งเป็นซัมวันที่แค่มีผลงานทางด้านเพลงแค่ในคลิป YouTube เราอาจจะไม่เคยมีผลงานทางด้านเพลงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกคิดอย่างนั้นนะเราก็เลยว่าทำเองดีกว่าวะอยากทำเองลองดูสักตั้งแล้วก็เราก็เรียนรู้กับมันอย่างที่บอกว่าความรู้เป็นศูนย์โชคดีมากๆที่คนรอบตัวเนี่ยแล้วก็คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาอยากช่วยเราหมดเลยอยากทำให้อยากช่วยเราหมดเลยอะไรที่เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราขอบคุณแล้วเราก็ appreciate มากๆเรามีผลงานเป็นของตัวเองโดยที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองได้นะเว้ยแต่ว่ามันต้องเกิดจากการที่เราจะต้องมีเงินลงทุนในระดับหนึ่งเราเคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากมานั่งคิดหรือคำนวณว่าเฮ้ยเชี่ยปีหน้ากูต้องทำงานกี่งานวะเพื่อที่จะเอาเงินมาทำเพลงจริงใช่มันคิดว่ามันซัฟเฟอร์มันไม่สนุกแล้วอะเราไม่อยากให้ไปจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำต่อเพราะเรายังสนุกอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแหละแต่มันก็มีผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้กับตัวเองคือถ้าสมมติว่าให้มาพูดว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยากมีการแสดงอะหรือว่าเราอยากมีผลงานทางด้านการแสดงเราสร้างหนังเองไม่ได้ไงเราไม่ได้มีเงินทุนขนาดนั้นแต่อันนี้มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราพอจะทำได้ใช่แล้วก็ทุกๆวันนี้เนี่ยเราเห็นหลายคนมากเลยนะไม่ใช่แค่เจกับไอซ์หรือว่าทุกๆคนเลยออกมาทำเองแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่งเว้ยที่ทำให้ทุกคนหรือว่ามันเป็นอินสปิเรชันให้กับคนหลายๆคนที่มีความฝันเว้ยคือทุกคนเนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเองหมดอยู่ที่ว่าเราจะกล้าทำมันหรือเปล่าเราเป็นคนที่จะวิ่งเข้าหาสิ่งเหล่านั้นหรือว่าจะเป็นคนที่รอให้ความฝันมาเจอเราแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเห็นว่าพอวันหนึ่งที่เราออกมาทำเองกลุ่มคนเหล่านี้เราออกมาทำเองมันไปส่งอินสปิเรชันให้กับคนเยอะแยะมากมายเลยเว้ยไม่ใช่แค่การทำเพลงอย่างเดียวมันเห็นว่าแบบทุกคนที่แบบอยากทำนู่นอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนู้นอยากทำแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยเขาเห็นพวกเราเป็นแบบอินสปิเรชันแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาทำเองการที่เราสร้างอินสปิเรชันให้กับคนคนหนึ่งแม่งเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอะไรเงี้ยใช่จนมาถึงซิงเกิลล่าสุดตกหลุมรักอีกครั้งครับ ทำไมมันทำไมไหนเล่าไม่ก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างแบบหมายถึงว่าอย่างพี่หบปล่อยมาแล้ว3เพลงเนาะ3เพลงครับวิธีการทำงานของพี่หบเป็นยังไงบ้างในการขึ้น1เพลงเอาแค่ตกหลุมรักอีกครั้งก็ได้ตกหลุมรักอีกครั้งเหรอคือเรามองฟังก์ชันมากกว่าว่าเราอยากทำเป็น EP เว้ยแล้วใน EP นี้เนี่ยมันจะมีเพลงฟังก์ชันไหนบ้างเพลงเร็วเพลงมีเดียมเพลงช้าสุดๆเราเนี่ยยังขาดเพลงที่มีฟังก์ชันที่เป็นเพลงเร็วอยู่แล้วเป็นเพลงที่รู้สึกว่าให้คนเข้าถึงง่ายเป็นเพลงที่รู้สึกว่ามีจังหวะสดใสอะไรอย่างนี้แหละเราก็เลยรู้สึกว่าเรา brief producer ไปซึ่ง producer เพลงนี้ก็คือพี่เจนพัทบีฟนี่บีฟคอนเซ็ปต์ไหมบีฟก็อยากได้เพลงสดใสแล้วก็ตัวที่เล่าในเรื่องบีฟคอนเซ็ปต์บีฟคอนเซ็ปต์ด้วยมีคอนเซ็ปต์ด้วยมีคอนเซ็ปต์คือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอินพุตของโอมหมดแหละทุกคนศิลปินทุกคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอินพุตของตัวเองคือเราบอกเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยวันที่เราโสดสุดๆเนี่ยเราเกิดคำถามกับตัวเองเว้ยว่าเราจะสามารถกลับมาตกหลุมรักใครได้อีกสักครั้งไหมมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเราลิบหลี่มากเลยว่ะเรามองเห็นความรักของตัวเองแล้วมันสิ้นหวังมากเลยว่าแบบเชี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกสักครั้งไหมแล้วความรู้สึกการตกหลุมรักเนี่ยมันรู้สึกยังไงวะเราตอบกับตัวเองไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ามันนานมากแล้วอะว่าเวลาเราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอะเชื่อมันรู้สึกไงวะแล้วมันก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่ามันพอจะมีใครสักคนไหมที่จะสามารถทำให้เราเกิดความรู้สึกตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งได้พอบีฟคอนเซปต์ประมาณนี้ไปก็ได้เป็นดนตรีขึ้นมาก่อนก็คือคนแต่งเนื้อเพลงก็คือเป็นพี่ปู่เฮนส์ครับใช่นั่นแหละแต่เพลงนี้มันจะมีกิมมิคของมันคือปกติเนี่ยการตกหลุมรักเนี่ย
เขาบอกว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเผลอหรือมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือมันอาจจะมากระทันหันโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวแต่การตกหลุมรักในที่นี้ของเพลงนี้มันคือการอยากจะมีความรักอีกหนึ่งครั้งวันหนึ่งที่เราพร้อมจะมีความรักแล้วเราอยากจะกระโดดลงไปในหลุมแห่งความรักนั้นแล้วรอให้ใครสักคนหนึ่งมารับเราแค่นั้นเองมันเป็นความตั้งใจที่ไม่ใช่แค่เผลอหรือว่าไม่ใช่แค่กระทันหันที่มันเข้ามาในชีวิตเลยครับยิ้มกุ้มกิ่มตลอดคือตามสคริปต์เนี่ยมันจะต้องถามว่าครับแล้วสเปคในฝันเนี่ยครับเป็นยังไงแต่ว่าพอมันมาเข้าเพลงตกหลุมรักอีกครั้งแล้วเนี่ยแล้วทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนี่ยครับก็เลยอยากจะถามว่าเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับผมเป็นไงบ้างที่นี้คืออะไรครับคุณเจาะจงมาได้เลยนะครับหมายถึงว่าใครสักคนในเพลงตกหลุมรักอีกครั้งเนี่ยครับใช่เขาเลยไหมครับส่วนใหญ่เขาจะถามว่าเวลาเราตอบว่ามีใครสักคนไหมที่ทำให้ตกหลุมรักอีกครั้งแล้วเขาก็จะถามว่าแล้วมีหรือยังมีแล้วอ่ะแล้วไม่ตัวคือผมมันไม่อยากถามว่ามีหรือยังไงเพราะทุกคนเขารู้กันอยู่แล้วนะการตกหลุมรักครั้งนี้เนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างในวัยนี้หรอคืออย่างที่บอกแหละพอเมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ยเรามีวุฒิภาวะมากขึ้นเราโตขึ้นในทุกๆวันเราก็เลยรู้สึกว่าแบบปกติเวลาเรามองคนน่ะเรามองเขาระยะยาวอยู่แล้วอย่างที่เพลงนี้เขียนคือไม่ใช่แค่คบไปวันๆอยากจะรักกันไปให้นานคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่จริงจังและตั้งใจและเขาเรียกว่าอะไรจริงใจในทุกๆความสัมพันธ์เราไม่ได้อยากจะแค่คบเขาแบบปี2 ปีเราเลิกกันไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอเราหาคนใหม่หรือว่าเราแบบมีการแบบมองหาใครใหม่ที่นี้เนี่ยมันจะสามารถมีเช็คลิสต์ได้เลยเว้ยว่าเราแบบคนนี้ผ่านเช็คลิสต์เราคนนี้ผ่านเช็คลิสต์เราคนนี้ไม่ผ่านแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันโชคดีตรงที่คนที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยมันผ่านเช็คลิสต์เราหมดเลยเว้ยใช่ หลังกล้องยิ้มกันหมดเลย ยิ้มเขินใช่ก็คือเหมือนกับเราก็รู้สึกว่ามันคงเป็นเวลาจริงๆแหละมันคงเป็นเรื่องเวลาแล้วก็เป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆแหละที่มันเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าจากที่เราไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เนาะมันก็ทำให้รู้สึกว่าคำพูดที่ว่าเวลาจะทำให้เราเจอคนที่ใช่เนี่ยมันเริ่มจริงละแต่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องไปรอดูกันต่อเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่เราเริ่มมีความรักหรือเราเริ่มขยับสถานะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะชอบมีจุด challenge ต่างๆมาสู่จิตใจเราเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราขยับมาเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีจุด challenge จุดหนึ่งวันหนึ่งที่เราขยับมาเป็นครอบครัวกันแล้วมันจะมี challenge จุดหนึ่งว่าเราจะสามารถประคับประคองชีวิตคู่ของเรายังไงให้มันอยู่ได้นานที่สุดนั่นแหละแต่ผมเชื่อถ้าอันนี้คิดเองนะผมเชื่อว่ายาวแน่นอนเพราะว่าทั้งพี่โอบแล้วก็พี่เขาก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่วางแผนจัดการตัวเองได้ดีทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวโดยถึงเรื่องการงานความรักทุกอย่างเลยครับหลังจากที่คุยกันมาสุดๆละพี่โอบมี5เพลงในดวงใจที่จะแนะนำให้คนฟังก่อนนอนไหมครับ5เพลงในดวงใจที่แนะนำให้ทุกคนฟังตอนนอนนะครับเพลงตัวเองได้ก็ต้องเป็นตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งตกหลุมรักอีกครั้งก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่งไปดู Bruno Mars มา Nothing on You ชอบมากแล้วก็เพลงนนทนนท์เพราะเราเป็นแฟนคลับเขาเพลงชื่อว่าจำนนเพิ่งปล่อยเลยแล้วก็เพลงอะไรหรอซ่อนไม่หาเจฟซาเตอร์เพลงสุดท้ายหรอเสียงสองมาละงั้นก็ที่ทำตัวน่ารักมันก็มีกับเธอแค่คนเดียวไงก็ได้เสียงสองก็ได้ก็ฟังอยู่นั่นแหละครับผมฝากผลงานหน่อยครับพี่โอมครับผมก็ฝากผลงานของโอมด้วยนะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยไปนะครับชื่อตกหลุมรักอีกครั้งนะครับผมสามารถฟังได้แล้วนะทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดู MV เนี่ยสามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube Channel โอมนิธิ W นะครับผมก็ฝากด้วยเพราะว่าเราก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรผลิตเพลงออกมาให้ได้มากที่สุดเลยครับในปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีหนังเรื่องนึงนะครับชื่อว่า Happy Mondays นะครับผมก็ฝากด้วยครับผมออนแอร์ปีนี้เหมือนกันก็ฝากติดตามผลงานพี่โอบกันเยอะๆนะครับผมมี
แบรนด์นี่ Vermilion ช่วงนี้ไม่ได้ทำเลยเพราะยุ่งเรื่องเพลงเนี่ยตลอดใช่แต่ว่าก็สามารถฝากได้ยังมีสามารถไปซื้อของกันได้นะครับ vermilion.clothing นะครับสามารถไปดูได้ใน IG ครับผมครับผมก็ฝากติดตามผลงานของพี่โอบด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง QOW Entertainment ด้วยนะครับผมก็ทั้ง YouTube IG แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในคลิปนี้แล้วก็ใน Channel นี้ด้วยนะครับผมสนับสนุน SME ได้ไหม SME อย่างพวกเรานะครับผมครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมรายการของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมีเพลง cover แล้วก็เพลง another version ของเพลงพี่โอบนะครับมาฝากทุกคนนะครับนั่นก็คือเพลงตกหลุมรักอีกครั้งครับและเพลงพูดทำไมของพี่ตู่นะครับก็สามารถกดลิงก์ข้างบนนี้ดูได้เลยนะครับครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่โอบขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับไว้เจอกันครับอยากโดดลงหลุมรักแล้วให้ใครมารับฉันที